ช่อง DIY DIY CIY ค่ะวันนี้เราจะชวนเพื่อนๆมาลองเปลี่ยนตะข่ายมุ้งลวดด้วยตัวเองกันอุปกรณ์และวิธีทำจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะนี่คือสภาพมุ้งลวดของเรามีทั้งที่ขาดและซ่อมปะด้วยเทปกาวมุ้งลวดแล้วแต่ดูไม่สวยงามและเป็นที่เก็บกักฝุ่นสาเหตุของการขาดเกิดจากน้องเหมียวที่บ้านเราเองค่ะไหนๆจะต้องเปลี่ยนตะข่ายเราเลยจะอัปเกรดเป็นแบบ Pet Friendly ของ PetMed จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนกันบ่อยๆนี่คือตาข่ายของ PetMed ทำด้วยเส้นใยโพลีเอสเตอร์เคลือบด้วย PVC ทำให้ทนต่อกรงเล็บของสุนัขและแมวด้วยเส้นมุ้งลวดที่หนาและมีความยืดหยุ่นสูงทำให้แข็งแรงเป็นพิเศษเมื่อเปรียบเทียบกับมุ้งลวดธรรมดาจะเห็นความแตกต่างชัดเจนมากค่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะอุปกรณ์ที่ใช้มีดังนี้ค่ะตาข่ายมุ้งลวดใหม่ลูกกลิ้งกดตาข่ายยางรีดกรรไกรหรือคัตเตอร์และไขควงค่ะสเต็ป 1 ถอดกรอบมุ้งลวดถ้าประตูหรือหน้าต่างของเพื่อนๆเป็นแบบบานเลื่อนชุดลูกล้อรางเลื่อนจะอยู่ที่มุมทั้ง4ด้านให้เพื่อนๆคลายน็อตที่มุมด้านล่างทั้ง2ฝั่งซ้ายขวาเพื่อให้ลูกล้อยุบตัวก่อนการถอดจากนั้นก็ทำการยกบานออกนำกรอบบานมาทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนการวางตาข่ายมุ้งลวดใหม่ค่ะสเต็ป 2 วางตาข่ายมุ้งลวดใหม่ก่อนการวางตาข่ายใหม่ต้องรื้อตาข่ายเก่าออกมาก่อนใช้ไขควงแบนงัดเอายางรีดออกมาทั้ง4ด้านนี่คือยางรีดที่เพิ่งถอดออกมาสภาพยังดีอยู่และเราจะใช้ของเดิมในการวางตาข่ายใหม่เมื่อถอดยางรีดออกหมดทุกด้านแล้วจึงนำเอาตาข่ายเก่าออกทำการตัดมุ้งลวดใหม่โดยให้มีขนาดกว้างกว่ากรอบเล็กน้อยนี่คือกรอบที่ได้ถอดมุ้งลวดเก่าออกแล้วนำตาข่ายมุ้งลวดใหม่มาคลี่ให้กว้างกว่ากรอบเล็กน้อยจัดให้ตึงแต่ไม่ดึงแน่นเกินไปเราใช้คลิปเป็นตัวช่วยในการจับมุ้งลวดกับกรอบบานเพื่อให้ทำงานได้ง่ายในสเต็ปต่อไป
สเต็ป 3 กดตาข่ายด้วยยางรีด ถ้าเป็นตาข่ายมุงลวดทั่วไป เพื่อให้ทำงานง่ายขึ้น ให้ใช้ลูกกลิ้งด้านที่เป็นหัวนูนกดทำร่องไว้ก่อน แล้วค่อยวางยางรีดลงไปตามร่องกรอบ หลังจากนั้นใช้ลูกกลิ้งด้านที่เป็นหัวร่องกดยางรีดให้แน่น แต่เพราะตาข่ายของเรามีความหนาและความยืดหยุ่นสูงทำให้กดไม่ลงตาข่ายเด้งกลับคืนเราจึงใช้ด้านที่เป็นหัวร่องกดเข้าไปแทนแต่จำเป็นต้องออกแรงมากกว่าปกติ สเต็ป 4 ตัดขอบส่วนเกิน ใช้คัตเตอร์ตัดตาข่ายส่วนเกินให้เรียบร้อย หลังจากนั้นให้ตรวจสอบความตึงของตาข่าย นี่คือผลลัพธ์ที่ได้ ยางรีดของเราจมลงไปในร่องบานอย่างสวยงาม ส่วนความตึงนั้นคิดว่าคงผ่านแน่นอน ก่อนการประกอบประตูมุงลวดกลับเข้าที่ เราต้องติดตั้งมือจับที่เราแกะตอนวางตาข่ายมุงลวดใหม่ให้เรียบร้อยก่อน เราทำการยึดกลับไปโดยใช้อุปกรณ์รีเวทเหมือนเดิม ท้ายสุดท้ายเราใช้สีอะคริลิกสีดำแต้มในจุดที่มีสีถลอกจากการถอดมือจับเพื่อความสวยงาม สเต็ป 5 ประกอบกลับเข้าที่ ใส่กรอบมุงลวดกลับเข้าที่เดิม จากนั้นขันสกรูเพื่อปรับตั้งลูกล้อรางเลื่อนทั้งสองฝั่งขวาซ้าย พร้อมทดสอบการเปิดปิด
เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการ DIY เปลี่ยนตะข่ายมุ้งลวดด้วยตัวเองในวันนี้คงไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะเพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการ DIY ค่ะถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ